สวัสดีค่ะเพื่อนๆสุขุสุขคนพอกันอีกแล้วนะคะเนาะกับป่ายุหรือสาวสารคามในเยอรมันเนาะคะเนาะมื่อนี้ป่ายุบ่ได้เฮ็ดกับเขาวค่ะเพื่อนๆค่ะฝนตกมื้อนี้เยอรมันหนาวกับหนาวแล้วฝนตกนะคะเนาะป่ายุก็เลยไปซื้อพิซซ่ามากินค่ะมาส่วนเพื่อนๆมากินน้ำกันค่ะเพื่อนๆค่ะพิซซ่าค่ะอยู่เมืองนอกมันบ่มีคือบ้านเฮาเนาะค่ะเพื่อนเนาะบ้านเฮานี่หากินง่ายขายตามตลาดนัดหรือตลาดแรงหรือตลาดคลองถมเนาะค่ะเพื่อนหาได้ตลอดเวลาถ้าอยู่เมืองนอกนี่บ่มีเด้ค่ะเพื่อนๆคืออยากหยังเฮาต้องเฮ็ดกินเองไปกินร้านร้านอาหารมันก็อยู่ไกลเนาะค่ะเพื่อนเนาะร้านไทยอาหารไทยจังซี่ก็อยู่ไกลบ้านป้ายุเนาะค่ะเนาะอยู่ไกลบ้านก็สิมีร้านชีนาค่ะเพื่อนๆร้านชีนามันก็บ่ค่อยแซ่บคืออาหารไทยเฮาดอกค่ะเพื่อนมันเลี่ยนๆนะคะเนาะไปอยู่ไปกินไอ้ดูอยู่แต่ว่ามันเลี่ยนๆแหล้วค่ะเพื่อนๆมันก็กินบ่ค่อยนั่นน่ะนะไปบ่ก็ไปทุกเดือนแหล้วค่ะทุกเดือนเดือนละ2-3เทื่อจังซี้เนาะร้านจีนเนาะค่ะเนาะก็บ่แซ่บคือร้านอาหารไทยเฮานี่คือบ่มันบ่เผ็ดบ่ชุดชาติดีนี่นะคะเนาะมาค่ะเพื่อนๆมากินนำกันบัดนี้จ้ะอันนี้จะเป็นพิซซาของอิตาลีค่ะเพื่อนมันถึงจะอร่อยถ้าพิซซาของอิตาลีเนาะค่ะเนาะจ้ะโดนไปอยู่ก็สิซื้อมากินเทื่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเวลาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็ซื้อมากินโดนๆแต่แฟนไปอยู่เพิ่นมักกินมักกินพิซซาค่ะเดี๋ยวนี้เฮาสั่งก็ได้เนาะค่ะเพื่อนสั่งเขาสิส่งมาส่งถึงที่เลยมันสิมีอาหารหลายอย่างนำค่ะเพื่อนมีพิซซามีสลัดแล้วก็อาหารเยอรมันเนี่ยค่ะเพื่อนร้านนี้ก็สิอยู่ในเมืองประโยคอยู่เนี่ยนะคะเพื่อนกินบักใหญ่อันนี้จะเป็นพิซซาสเปเชียลค่ะเพื่อนประโยคมักกินพิซซาสเปเชียลมันสิแซ่บนะคะเดี๋ยวนี้เฮาสิสั่งแบบเผ็ดก็ได้เนาะเขาสิมีพริกผงโรยหน่ายเฮาสั่งเขาบอกว่าเอาเผ็ดอ้าวแซ่บเพื่อนๆมาแล้วมั้งกินน้ำกันถาดมันใหญ่เด้อขอบคุณเพื่อน
ชิ้นบางไงก็ใส่ชีสหลายเลยค่ะพิซซ่าของอิตาลีนี่แป้งเขาสินะคะแป้งเขาเป็นเฮ็ดดีแป้งกรอบแป้งเขาสิทำเองนะค่ะเนาะครับเดี๋ยวนี้ใกล้คริสต์มาสนะคะเพื่อนๆเขาสิ เยอรมันเนี่ยเขาสิมีตลาดคริสต์มาสนะคะเนาะดูว่าสิไปเที่ยวฝนตกบ่ได้ไปซ้ำ ร้อยฝนตกตกมากเลยก็เลยบ่ได้ไปกันเที่ยวตลาดคริสต์มาสเขาสิขายของฤดูกาลของคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆของตกแต่งในบ้านหรือของกระเช้งของหยังคนก็สิออกเที่ยวแล้วหลายเสาร์อาทิตย์ค่ะมันก็สิเขาสิมีขึ้นทุกปีมั้ยคล้ายงานกระชาติบ้านเฮาเนาะงานกระชาติบ้านเฮาคนก็สิไปเที่ยวหลายๆเขาสิมีประจำปีเนาะเดี๋ยวนี้เขาสิมีทุกปีคือกันนะคือของขวัญเฮ้ยขายพวกประดับนะคะประดับบ้านของมันตกแต่งบ้านหรือเขาซื้อเป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะทำยังไงรู้สึกอันนี้เป็นน้ำแอปเปิลซับค่ะเพื่อนเราชอบดื่มค่ะแอปเปิลซับกล้องค่ะแอปเปิลซับ100%นี่มันสิบ่หวานปานใดเนาะค่ะเพื่อนรสชาติสิออกบ่หวานเกินนะคะพิซซ่าสเปเชียลนี่เขาสิมีไข่ให้ค่ะเพื่อนไข่ตรงกลางนี่ประโยชน์มักกินพิซซ่าสเปเชียลนี่สั่งย้ำได้ก็สั่งแต่พิซซ่านี่ไปกินแล้วติดใจเลยเขาจะมีไข่เป็นคือไข่ดาวนะครับตรงกลางครับปายุขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาทักปายุในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาทักมาคุยกับปายุค่ะเด้อดีใจหลายเห็นเพื่อนๆมาทักหันปายุทักซาแน่กับขอโทษขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆได้เพราะว่าอยู่เยอรมันนี่มันกับเวลาต่างกันกับบ้านเฮานะคะเนาะต่างกัน5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงฤดูถ้าเป็นตอนนี้ก็6 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆเนาะ6 ชั่วโมงค่ะบ้านเฮากลางคืนนะคะเนาะบ้านเฮาตอนนี้เยอรมันก็ประมาณ1 ทุ่มแล้วค่ะเนาะ1 ทุ่มกับ2 3 4 5 6บ้านเฮาก็ตี 1แล้วค่ะเพื่อนตี 1ค่ะทางเมืองไทยตื่นไปอยู่กันนอนนี่แหละ เพราะว่าเวลามันต่างกันเนาะค่ะเนาะ
ป้าอยากก็ป้าอยู่ก็สิแวะไปกินข้าวนำไปทักทายนำเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อถ้าซ่าแน่ป้าอยู่ก็ขอโทษขออภัยค่ะเพื่อนๆเด้อที่ทักเข้ามาหาป้าอยู่ค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามาให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะป้าอยู่ดีใจหลายที่เพื่อนๆเขามาทักเนาะค่ะเนาะเห็นเพื่อนๆเขามาทักหลายมาให้กำลังใจจังซี่แหละคนไทยเฮาเนาะให้ฮักกันให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะอยู่เมืองนอกมันก็เหงาเด้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเมืองนอกเขาบ่มีญาติมีครอบครัวยังไงเนาะค่ะเพื่อนเนาะต่างคนต่างอยู่ฝรั่งนี่เขาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะค่ะเนาะเขาสิบ่ค่อยสุงสิงกันเด้เพื่อนตื่นเช้ามาเขาก็ออกทำงานแล้วทำมาเข้าบ้านเสาร์อาทิตย์ก็อยู่พักผ่อนอยู่กับครอบครัวอ่ะโดนเขาก็จังสิพอกันเทื่อนึงคนฝรั่งเนาะค่ะเนาะบ่คือคนไทยเฮาเลยคนไทยเฮากินข้าวนำกันแทบทุกมื้อเนาะอันนี้ฝรั่งเขาสิไปมาหากันนี่เขาต้องถามกันก่อนว่างก็ว่างบ่จังซี่นะคะเพื่อนๆว่างบ่จังสินั่นเด้บ่แม่นว่าสิไปกดออกหน้าบ้านเลยนะคะเพื่อนๆเนาะอยู่เมืองนอกแต่ว่าไปอยู่มาอยู่นี่20กว่าปีไปอยู่ก็ออกสิชินแล้วล่ะค่ะเพื่อน20กว่าปีเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ก็ซ้ำว่าบ้านหลังที่2เมืองไทยบ้านหลังที่1อยู่นี่บ้านหลังที่2นะคะเพื่อนๆเนาะก็ แต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็สิเหงาแน่เพราะว่ามันอากาศเทิงบรรยากาศอากาศมันบ่ให้แน่มันหนาวแล้วก็เบิ่งมองออกหน้าต่างมีมีแต่ฝนหรือครึ้มๆเนาะค่ะเพื่อนเนาะบ้านเฮายังแดดจ้ายังนั่นอยู่เมืองนอกนี่โอ้ยครึ้มหาแดดก็บ่มีแล้วอะเนาะคันแดดออกจังซี้มันก็รู้สึกว่าเฮ็ดให้เฮาอยากออกเฮ็ดให้เฮามีพลังเฮ็ดให้เฮาแบบจังได๋ล่ะอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะเพื่อนแต่ว่าหน้าหนาวนี่โอ้ยไปออกข้างนอกก็คือมันน่าเบื่อน่ะค่ะเพื่อนๆหน้าหนาวบรรยากาศบ่เอ่อเทิงหนาวแล้วบัดนี้บรรยากาศมาฝนตกหมดมื้อไว้เว้นล่ะเฮ็ดให้น่าเบื่อน่ะค่ะเพื่อนแล้วก็อยู่ในบ้านก็บ่มีอารมณ์สิเฮ็ดหยังเนี่ยมันก็บ่อยากเฮ็ดหยังคือกันอืมเป็นเฮาเป็นขี้เกียจไปเลยค่ะเพื่อนอืมขี้เกียจไปในโตไปเลยอืมบ่อยากแต่งตัวออกไปไสเนาะหน้าหนาวอยากนอนห่มผ้าอุ่นๆเนาะอืมออกไปก็เปียกก็ถนนหนทางมันก็เปียกมันก็จักสิไปหยังเด้อค่ะเพื่อนเนาะเทิงหนาวเทิงฝนตกอีกเนาะหนาวนี่คันแม่นถ้าแม่นหิมะลงเนาะค่ะเนาะคันมันหนาวหิมะลงหรือมันอากาศเย็นๆจังซี่แต่ว่ามันแดดออกจังซี่มันแฮ่งงามนี่ค่ะเพื่อนมันยังเฮ็ดให้เฮาอยากออกเด้อคันหนาวแล้วหนาวแต่ว่าอากาศนี่แต่ว่าแดดออกจังซี่นะคะเนาะบางครั้งหิมะลงจังซี่เนาะแต่เต็มพื้นอยู่แต่ว่าแดดออกนี่งามๆอืมแบบเพื่อนๆทำคือกินแล้วกินมาตั้งหลายกินเลยอืมสำหรับคลิปนี้ประยุกต์ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเพื่อนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาชมและมาติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ประโยชน์ในเรื่องค่ะเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ